นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับผู้แข่งขันการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมกับพี่แอดนะครับผมอยู่กับช่อง ATS Channel กับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Best Friend Series นะครับผมหรืออย่าเล่นกับอานนท์นะฮะEP ที่แล้วก็คือได้เข้าไปชุบชับเรียบร้อย ด้วยความเมาแต่น้องเอื้อของเราเขาก็จะแบบว่าไม่โอเคเนาะเหมือนเขาก็ยังแอคคูลแล้วก็แบบไม่สนใจไม่คุยไม่สนใจไม่คุยหลบหน้าอยู่จริงๆเขาก็มีปัญหาในชีวิตรุมเร้าอยู่ก็ต้องรอดูว่า EP นี้จะเป็นยังไงแล้วก็มีเรื่องแม่เข้ามาด้วยแฟนเก่าอีกนะครับผมดูแม่ก็ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นะแล้วก็นิดนึงมีคนเขาบอกว่าที่เราสงสัยว่าไม่เขารวยจังนู่นนี่นั่นน่ะคือตามนิยายเขาบอกว่าทุกอย่างสงสัยได้จากแฟนเก่าหมดเลยพี่ปอก็หรอแบบคนรวยไงคือแบบแฟนที่ผ่านมาเป็นคนรวยกันหมดเลยรถเลยอย่างเงี้ยได้จากแฟนเก่ามาจริงหรอทำไมฉันไม่เคยชีวิตดีเนาะฉันก็เคยมีแฟนแต่ฉันไม่เคยมีใครมาเปย์ขนาดเนี้ยส่วนคอนโดก็อาจจะแบบว่าเหมือนได้ซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็คืออาจจะผ่อนให้คอนโดอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็มีที่มาอะไรอย่างงี้ก็ทำงานแล้วผ่อนแล้วก็ไม่ใช่เฟิร์สจ็อบเบอร์แล้วนะมีคนมาแก้บอกว่าเขายุค26 27แล้วเขาจะแบบผ่านมาหลายจ็อบแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องอาจจะดูเด็กนะน้องจะดูเด็กไปนิดนึงรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณทางมันดี Channel นะครับผมแล้วก็ทาง iQIYI ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมสามารถดูได้ทางช่องวันนะครับผมทุกคืนวันเสาร์นะครับย้อนหลังได้ทางมันดี Channel ใน YouTube นะครับผมแล้วก็ iQIYI นะครับแบบอันคัทโอเคเดี๋ยวไปดูต่อกันครับผมกับ EP ที่ 2 ครับ Best Friend Series ครับอยากเล่นกับอานนท์ครับไปเลยอีกแล้วเหรอวะเจดให้ช่วยไหมอ่ะช่วยไปแกส้นตีนเนี่ยวะนี่แต่กูเนี่ยมีทำโอเป็นเพื่อนด้วยเจอคู่เนี่ยหุบปากผมเป็นแฟนพี่ป๊อกแล้วนั่นใครอย่าเพิ่งวางนะเอื้อพี่อธิบายได้ถ้าเอื้อวางนะมันไม่จบแค่นี้แน่กูเลิกไอ้พี่ป๊อกนะมึงแค่เจอคนเหี้ยอย่างพี่ป๊อกดีแล้วที่มึงเลิกกับมันมาได้อ่ะกลับไม่ไหวกูไม่แบกเลยกูไม่อยากอยู่คนเดียวครับกอดกูจนกว่าจะเช้านะมึงไม่พูดกับกูเอาแต่หลบหน้ากูไม่ได้หลบกูแค่ไม่มีอะไรจะพูดกับมึงอ่ะเขาเป็นกูใช่ไหมลืมเรื่องนี้ไปแล้วกูหวังว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีกเพื่อ
ฮะ ตอนมึงโทรมากูตกใจแทบแย่ กูไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ แล้ววันนี้มึงกลับบ้านยังไงอ่ะ กูว่ากูน่าจะกลับแท็กซี่อ่ะ ทำไมต้องเข้ามารอห้องน้ำอ่ะ เป็นดักเขาตามไปห้องน้ำเหรอ ปิดประตูตีแมวเหรอ มึงไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหม กูแค่เป็นห่วง เอื้อ อย่าเสียงดังนะ เนี่ยมันจะมีพิรุธก็อีตอนล็อกห้องน้ำนี่แหละ ไอ้พี่ป้าเขาบอกมึงยังไม่ได้ส่งเมลล่าสุด มึงส่งใหม่อีกทีได้ปะ อ๋อ ได้ ไปกัน เนี่ยไหลยื่นมาขนาดนี้ให้พวกเราได้เห็นมัน เป็นแบบทำไมต้องล็อกห้องอ่ะทำอะไรอยู่หรอ คิง พี่คิง นี่ทำไงอ่ะ ก็แค่คลิกนี่ไง มันไม่ตรงตามบีฟว่ะมึง ฮะ มันไม่ตรงตามบีฟ อ๋อ เดี๋ยวกูมานะ ฮัลโหลครับ สวัสดีค่ะ ใช่ญาติของคุณธิดาหรือเปล่าคะ ครับ โทรจากโรงพยาบาลนะคะ คุณธิดาประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บค่ะ จะว่าแม่ต้องเล่น ครับ ใหญ่ เดี๋ยวผมรีบไป เจดวันนี้กูทำโอไม่ได้แล้วนะ แม่กูเข้าโรงพยาบาลนะวันนี้นะมึงเฮ้ย แม่อาจจะแค่ให้มาจ่ายตังค์ให้หน่อย โอ้อาจจะเป็นอะไรไม่เยอะแต่ว่าให้พยาบาลโทรแจ้ง ลูกชายเรามาช่วยจัดการจ่ายเงินจ่ายตังค์ เอาดีหรือเปล่า ป้าขึ้นรถ แท็กซี่มันเรียกยากอย่างเงี้ยกรุงเทพอ่ะเข้าใจ เร็ว เอาดีเลยมาอาสาไปพาไปส่ง ฟ้ามืดไม่แปลกใจนะตรงกรุงเทพรถติดมาก จริง แม่ เห็นไหม กว่าจะมาได้ เดี๋ยวเอาเงินมาเลย เดี๋ยวฉันกลับบ้านเอง เดี๋ยวเอื้อไปส่ง ไม่ต้องเอาเงินค่ารถมาอย่างเดียวก็พอ นี่นะ ถ้าแกอยู่บ้านเนี่ยนะ ฉันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก แล้วมันเป็นอะไรกันนักกันหนาฮะ ฉันอยากจะรู้นะ โทรไปเนี่ยไม่เคยจะรับสายเลย ฮะ
ใครแกรู้จัก เพื่อนที่ทำงาน เลยมาส่งไงเพราะแม่บอกป่วย เขาเป็นคนที่ทำงานเอื้อพอดีว่ารถเอื้อเข้าสวนอะเอื้อก็เลยติดรถเขามา เพื่อน หรือว่าผัวใหม่ แม่ร้ายนะ รวยไหมหึ สวัสดีครับคุณน้า หวัดดีจ้า เสียง เรา เปลี่ยนทัน เนี่ย ทีอ่ะ เป็นแฟนไอ้เอื้อเหรอลูกหืม เป็นเพื่อนเอื้อครับ อ้าวเหรอ แม่ก็นึกว่า เดี๋ยวเอื้อเรียกรถให้นะแม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูไปเรียกให้ ไม่เป็นไร ไม่ พอเอาเงินมาเดี๋ยวกลับบ้านเองก็ได้ เอาเงินมาสิเดี๋ยวกลับบ้านเอง ก็ต้องมาลงไปยังไงแล้วเรียกลูกมาเพื่อจะแค่เอาถึงหน้าแท็กซี่นี่คือ ไม่ก็คือคิดว่าโทรก็ไม่รับไลน์ก็ไม่ตอบฉันก็ต้องอ้างว่าฉันเจ็บตัวเข้าโรงพยาบาล แค่เนี้ยเหรอ ก็คือไม่ได้จ่ายค่ารถ มันจะไปพอได้ยังไง นี่มันกรุงเทพนะ รถมันติด งั้นเดี๋ยวเอื้อไปกดตู้แป๊บหนึง เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่ควรทำแบบเนี้ย พี่ชิง นี่ครับคุณแม่ เมื่อกี้บอกนานนี่มาแม่แล้วอะ หรือว่าเป็นค่าทำขวัญนะครับ ขอบใจมากนะจ๊ะ โอ้โหตายแล้ว ขอให้หนูเจริญนะลูกนะ แม่กลับละ พี่ว่าก ลับบ้านบ้างนะมึงน่ะ คิงอะ มึงได้ยินใช่ไหม เรื่องอะไรอะที่แม่กูพูดอะกูขอโทษนะ ขอโทษทำไม เอื้อเรื่องคืนนั้นอะกูก็อยากจะขอโทษเหมือนกันกูขอโทษที่กูหลบหน้ามึงนะแล้วก็ ที่พูดจาไม่ดีใส่มึงอะกูแค่สับสนอะกูเข้าใจ กูก็ต้องขอโทษมึงด้วยนะ กูไม่ได้โกรธมึงนะ เอ้า กูแค่โกรธตัวเองอะถ้ามึงจะโกรธตัวเองอะโกรธกูดีกว่า อยู่ๆก็เกมเปลี่ยนเลยจ้ะเกมพลิกเลยจ้ะ ชิงก็คือยิ้มเลยแหละ เออ โกรธที่ตัวเองไปเผื่อมีอะไรกับเธอชิงก็โอเคนะ อย่างนี้เหรอ เออง่ายไปไหมอ่ะ ก็แค่ว่าเหมือนที่เราวิเคราะห์ไว้ที่แล้วแหละว่าชอบ มองเลยมองเพื่อนร่วมงานไม่ได้หรอควรตีน
มึง ไปตรวจเลือดกัน เดี๋ยวก่อนเพิ่งมีอะไรกันไปวันก่อนตรวจเลือดเลยวะ ตรวจว่าตั้งครรภ์หรือว่าอย่างเงี้ยเหรอ บ้า หรือการตรวจเพื่อจะมีอะไรกันครั้งต่อไปแบบเด็ดแดง ชีวิตที่ลงตัว ทีนี้เราไปตัวในกรุงเทพเลยนึงเอาอีกแล้ว มารับเลยจ้ะ ไม่สนใจ ขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวอายก็ต้องขึ้นแหละ แต่ถ้าเกิดไม่ตอบสนองก็ไม่มีใครรู้นะว่าคือคนไหนไง ท้ายรถติดหมดเลยจะไปได้ไหม ลงมาเลยจ้ะ ขึ้นรอเร็ว ถ้ารถเมล์มาต่อยอยู่ข้างหลังนี่ โดนด่าไปแล้วนะ อยากไปไหน ดูทำหน้าเข้า ยิ้มหน่อยดิวะ แค่มาด้วยกันแค่เนี้ยทำหน้าดูใส่กูอีก เนี่ย ด่ากูอีกแล้วมึงช่วยเงียบๆบ้างได้ปะมึงกังวลเหรอ แล้วมึงอะไม่กังวลเหรอหิงเนี้ย กูเซฟเซ็กนะครับ กูใส่ทุกครั้งจริงๆนะ คืนนั้นมึงก็น่าจะรู้นี่ อย่าคิดมาก ก่อนเจาะเลือดมีปัญหากังวลอะไรอยากสอบถามไหมคะ ปรึกษาหมอได้เลยนะ เสียงหมอน่ากลัวมากอ่ะ คือผมแค่อยากจะตรวจเลือดเฉยๆอะครับ ปกติใส่ถุงยางขณะมีเพศสัมพันธ์ไหมครับ ใส่ทุกครั้งครับ นับจากมีเพศสัมพันธ์ครั้งล่าสุดตอนนี้ผ่านมากี่วันแล้วคะ 7 วันครับ เดี๋ยวหมอเจาะเลือดให้เลยนะคะ เห็นไหม ได้ครับ เสือเขาทำกับเขาทำกันบ้านมาก็คือไม่ได้แบบเพิ่งมาคืนเลยอย่างนี้ มันมีโรคที่ไม่แสดงอาการด้วยใช่ไหมครับ วันเดียวอะ บางโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการเลยในระยะหนึ่ง มันก็เป็นซีรีส์ที่เป็นวันเอ็กซ์แตนแต่มีสอดแทรกเรื่องพวกนี้เข้ามา ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผลจะออกภายใน1 ชั่วโมงนะคะ ขอบคุณนะครับ นี่โรงพยาบาลหรูขนาดนี้จริงๆ30 นาทีก็ได้ผลแล้ว เพื่อความชัวร์เราก็ไม่รีบไง กว่าจะรันเปเปอร์เข้าระบบ นายทำไมอ่ะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย ยังดีนะดูเป็นโรงพยาบาลเอกชน บางที่น่ากลัว ถ้าพวก นี้ โซ นะ วินคลินิกหรือแบบพวกที่เป็นฟรีๆอ่ะจะแบบว่าโอ้โห คลินิกเรียนน้ำอะไรเงี้ย จะน่ากลัวนิดนึงก็ควรจะใส่แมสแหละถ้าไม่อยากจะเปิดเผยตัวเองใจเย็นกูเซฟตลอด ตรวจเลือดประจำด้วย ถ้าเธอสมมติเธอคนทันเพล็บด้วยนะ เป๊ป เพล็บถ้าเพล็บ เดี๋ยวคนก็ ที่ ออก เธอเดี๋ยวให้ความรู้ตอนจบนะ ผลออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญที่ห้องตรวจเดิมค่ะ เซฟเซ็ก
โดยการไม่มีเลย ผลเป็นไง มึงล่ะ แน่นอนว่าลบ ปลอดภัยหายห่วง แล้วมึงอ่ะ เนกาทีฟดูทำหน้าเข้า สบายใจได้แล้ว เป็นซิฟิลิส ครั้งหน้าเดี๋ยวกูพาอีก จะต้องรักษาตามอาการอาจารย์ ยิ้มให้กูก่อนโนไม่ยิ้มก็ได้ งั้นมึงยังเข้ากูนะ อะไรวะ มีการไม่ยิ้มแล้วก็ต้องเลี้ยงข้าวอย่างนี้คือกฎอะไรวะ ในกระถิ่นเราต้องเลี้ยงข้าวเหรอ ฉลองอย่างเงี้ยเหรอ สวยไหมล่ะ อะไรที่มันง่ายไปมันอาจจะไม่มีค่าไง เป็นปลายตาใส่ มึงอยากกินอะไรเนี่ย กูเลือกได้ด้วยเหรอ ได้ดิ ทำไมจะไม่ได้ ขนาดมานี่มึงยังบังคับกูมาเลย กูมีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอ เออ เอาหน้า เดี๋ยวกูเลี้ยง เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกให้เลี้ยง ก็ให้โทษ จริงๆพูดไปเขาเลี้ยงก็ถูกแล้ว เอางี้ ถ้ามึงไม่เลือก งั้นกูเลือกนะ นี่ประมาณนี้แหละ มึงอยากกินอะไรอะสั่งเลยนะ กูเลี้ยงห่านกัน กูไม่อยากติดหนี้มึง ดื้อชิบหาย ฉันเข้าใจสถานการณ์นี้ พี่ครับ เคยเจอมาก่อนเร็วๆนี้ด้วยนี่ ผมเอาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับส่วนผมเอาเนื้อชิ้นผัดพริกขี้หนูครับ แล้วก็เมนูนี้เผ็ดน้อยนะครับพี่กูจำได้ว่ามึงไม่ชอบกินเผ็ด รู้เยอะ แค่นี้แหละครับ ฉันก็เข้าใจ ขอบคุณครับ แค่ดูว่าใส่ใจอะสนใจอยู่ คือออกตัวแรงแล้วตอนเนี้ย วินั่นแหละแฟนเก่าพี่ฮิม พี่ป๊อก พี่ป๊อก ขอโทษนะครับ ขนหน้ากากเหรอ ที่จะทำอะไรอ่ะ หลบทำไมอ่ะ เขาขอแบบเรียกทำไมอ่ะ หลบหน้า รีบกิน จะได้รีบกลับงงไหม แฟนเก่าเห็นหน้า เดี๋ยวนี้ชวนกูกลับบ้านเหรอ จะทำเป็นเรียกพนักงานบอกว่าคืนนี้จะวันไหนอีกรอบนะตรวจเลือดเสร็จแล้วไฟเขียวแล้วช่องทาง ช้ำใจด้วย ต้องยอมใจแล้วก็ต้องแบบว่าอีกสักรอบ มึงเป็นไรเนี่ย คิดอะไรอยู่อ่ะ เสือกกูกำลังแฟนเก่ามึงเหรอ มึงจะซึมทำไมเนี่ย ช่างหัวแม่งดีวะ อย่างมึงอ่ะ หาคนใหม่ได้ดีกว่ามันอีก กูไง เคลมสุด จริง
ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่รู้จักพอกันวะหมายถึงแฟนเก่ามึงใช่ไหมมันคงเป็นสันดานมั้ง แก้ยากว่ะแล้วมึงอ่ะ เดี๋ยวมึงอย่าเหมารวมกู เวลากูคบใครอ่ะมึงไม่เคยนอกใจนะเว้ยแล้วไอ้คนที่มาอารวาสที่ออฟฟิศอ่ะ ไม่ใช่แฟนมึงเหรอ ไม่ใช่ เอาตรงๆนะ ตั้งแต่กูจบมหาลัยมา กูไม่ได้คบใครเลย แค่วันไหน แค่วันไหน กับคนที่ไม่ได้รักด้วยเหรอ ก็เหมือนมึงกับกูเมื่อคืนไง แต่กูคิดว่าความรักกับเซ็กอะไม่ต้องคู่กันหรอก ด่ากูในใจอีกแล้วนะดิ ช่างเหอะตามมุมมองอ่ะ กูโสด กูทำอะไรก็ได้ปะวะ แต่ถ้ากูจริงจังกับใครขึ้นมาพร้อมหยุดเพื่อเขาได้นะเว้ย หยอดอีกแล้ว ใครจะไปเชื่อแต่ฉันก็ไม่เชื่อนะ คนเจ้า เค ชู้ ย เลือ โส กได้ ด จริงเหรอ แล้วเป็นอย่างเงี้ยอยู่จะมาหยุดกับเราเนี้ยนะ มึงต้องพิสูจน์เองว่าเอื้อ คิงนี่ไม่ใช่ทางไปคอนโดกูนี่เอาหน้าแป๊บเดียว แป๊บเดียว คืออะไรแบบเดียว แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยไปส่งไงเหรอ พาไปไหนก่อนจะพาไปกินข้าวหรือเปล่า บรรยากาศดีปะ ทำมาใครเครียด เดินเล่น เอากูมาทำไมอ่ะ ก็มึงอ่ะ เลิกทำหน้าเครียดได้แล้ว เนี่ยทำหน้าเครียดนะ ต้นนราธิวาสปะ ใช่พี่ก็เดาว่านะ อะไรของมึง เพื่อมันกูพูดมึงจะด่าผมวะมีอะไรล่ะตัวนั้นน่ะช่างแม่งเถอะพูดมาเพราะว่าคืนนั้นสำหรับกูไม่โคตรดีเลย ก็เพราะเธอไม่ได้มีกับใครไง มันเป็นแบบคนที่รู้จักแล้วรู้จักกันมานานแล้ว บอกตรงว่าถ้ามึงเป็นคนอื่นกูขอชวนเป็นเบนฟิตไปแล้ว แต่พอเป็นเธอ จะขอเป็นอะไรล่ะ ขอเป็นแฟนเหรอ ส่งกูแค่นี้ละตาย หน้าน้องเหมือนตุ๊กตาจริง อืม
ลี่ยนใจก็สร้างหลังฝันดีแต่พูดเป็นชายลองไหมลองอะไรอ่ะเฟรนเป็นเบนฟิตอะหรอกูโอเค รู้หรอกเขาถามว่าลองอะไรอ่ะ เนี่ยก็คุยกันอยู่ประเด็นนี้ก่อนจะมาแยกจากกันเนี่ยจะรออะไรแล้ว อ๋อน่าจะพี่ป๊อกคิงอาจจะสู้ป๊อกเขาป๊อกมาเลยนะ ปอก8หรือปอก9กี่เด้ง คิงนี่โบอยู่นะ นี่ก็เกินปะ ทำไมไม่รับสาย ข้อความก็ไม่อ่าน กูไม่ได้เช็คมือถืออะมึงมีอะไร ที่มึงถามให้ลองดูไหมนั่นน่ะ มึงจะเป็นเฟซพูดอะไรตรงนี้อ่ะ เวลางานห้ามมาสิ แย่ๆหน่อยสินี่เวลางาน มึงนั่งเลยเหรอ ก็แค่ลองเอง ถ้าไม่ชอบก็ค่อย จะอ้างว่ายังไงล่ะคราวเนี้ย ฝึกเน้นนำจะไปงานพร้อม ดูสิ เจดจะรู้ไหมว่าสองคนนี้ก็ทำอะไรอยู่ ที่ว่าเจ็บไม่รู้ อาจจะอากาศหนาวก็เลยให้ข้อมูลกันอยู่ ฝุ่นเข้าตาอย่างนี้ยเหรอช่วยเป่า อุ๊ย เหมือนจะรู้อ่ะ ไอ้เจดมึงมาทำอาหารตรงนี้เนี่ย ก็ไอ้กันอ่ะบอกว่าพวกมึงมาชงกาแฟ กูเลยมาชงด้วย เอาไปกีท่าชงกาแฟ มองหน้ากูทำไม หน้ากูมีอะไรติดเหรอกินหน้ากูมีอะไรติดเหรอหน้ากูมีอะไรติดปะ ฟัน ฟันมึงอะ ฟันแล้วข้างนี้ ช็อกโกแลต บุโกะ น่าจะใช่เขาไม่ใช่ อ๋อ หัวหน้า ไม่ทำงานเหรอ วิดูสีอยู่พี่ อืม ขอโทษครับ ไอ้กันว่ามึงส่วนตัวละ เฮ้ย สีนี้ครับ ไหนนี่ไง เฮ้ย โปรแกรมเมอร์อ่ะเขาต้องรู้สีด้วยเหรอวะ ก็ต้องรู้ดิ ไม่รู้จะทำงานได้ยังไง ไม่รู้อะไรเลยพวกมึงนี่แม่ง เจอแต่พวกไม่ตั้งใจทำงาน แล้วกูก็ทำอยู่คนเดียว สนุกกันมากใช่ปะแกล้งกูกันใช่ไหมรวมหัวกันแกล้งกูกลับก็ได้ ไปแล้ว ชิ่งอยู่เลยเหรอ 10% ลงมา แต่ก็ดีนะถ้าหนีก็ พี่มงคลกลับแล้ว งั้น เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่พวกคนแม่งมาทีหลังกลับก่อนตลอดเลยว่ะ งานก็ไม่ค่อยทำมีแต่โยนให้กูกับมึงนี่แหละ เจดกูว่าต้องบอกพี่บาส ไม่ต้อง กูทำได้ กูไม่อยากเป็นเรื่องใหญ่อ่ะ แต่มันเอาเปรียบเรานะเว้ย กูรู้ แต่แม่งก็เป็นญาติบอสเปล่าวะ ไปไหนข้าวหมูแดงแก้เครียดกันดีกว่าป่ะไอ้คิง มึงมีกันเลย กูขอทำงานต่ออีกครับ ชวนกี่ครั้งก็ไม่เคยไปเลยมึงอ่ะ วันหลังนะ ป่ะไอ้คิง กูทำโอทีอ่ะ อะไรนะ 100 วันพันปีไม่ กูทำโอที มึงก็อีกคน ชวนก็ไม่เคยไป เพื่อนก็ไม่รัก อยากให้กูมีแฟนนะ กูอิทธิพวกมึงให้หมดเลย จะลองชวนกินข้าวหมูแดงใหม่สิ อาจจะเป็นซอยจุแล้วล่ะ เปลี่ยนเมนู นนท์จะกลับแล้วเหรอ งานเสร็จแล้ว รูปที่มึงส่งให้กูอ่ะกูเอาขึ้นเว็บแล้วนะ อย่าเพิ่งกลับดิ เหงาอ่ะ หิวว่า ครับ เมื่อกี้การตลาดโทรมา เขาบอกว่ารูปที่ขึ้นไปมันผิด แคมเปญนี้ถูกแคนเซิลไปแล้ว ตอนที่ส่งรูปให้โปรแกรมเมอร์อะทำไมเอื้อไม่เช็คก่อน พี่บาสผม พี่บาสครับ พอดีผมเป็นคนเอารูปขึ้นเว็บเองอ่ะ ขอโทษนะพี่ เดี๋ยวผมจะรีบแก้ให้เลยครับ งั้นก็รีบแก้ให้พี่ด้วยนะ ครับ ไอ้คิง มึงรับผิดแทนกูทำไมอ่ะ กูเป็นคนส่งผิดให้มึงเองดิ ไม่รู้ดิ กูรับผิดแทนขนาดเนี้ย มึงจะใจร้ายปล่อยให้กูอยู่คนเดียวเหรอวะ ไปแก้เขาก่อนไหมเว็บมันขึ้นไปแล้วนะ ยังไง นะ นิดๆหน่อยๆนะ ลองนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปส่ง เขาต้องรออยู่แล้วล่ะเพราะเขาต้องทำงานให้เสร็จก่อนเขาต้องแก้ก่อน แก้งานให้เสร็จก่อน ไม่ได้รอเธอ จะนานแค่ไหนก็ต้ง ไม่ได้รอเธอเพราะว่าเธอไม่ได้ทำผิด แก้แล้วเหรอ แล้ว ฉันก็งงนะ เมื่อกี้เดินไปปิดคอมหรือว่า ฉันก็งงนะ ขอบใจนะ ที่บอกพี่บาสไปแบบนั้นนะแล้วก็ ที่มาส่งกูด้วย ไม่เป็นไร กูเต็มใจ เอื้อกูอยากคุยให้จบว่ะตกลงมึงจะเอายังไง นี่ก็หมก บ มุ่ อน กกู นะ มาเถอะ กูเคารพการตัดสินใจของมึงนะงั้นเอางี้ มึงบอกกูว่าอยากไปทางไหน ถ้าต้องไปคอนโดกูแปลว่ามึงตกลง แต่ถ้าไม่ มึงก็แค่บอกให้กูเลี้ยวไปส่งมึง เอาไงนะจ๊ะ อีก10 วินาที 8 7 6 5 4 นับช้ากว่าฉัน ตรง
อนโดมึง เร็วเลยใช่ไหมจะถึงเลย เหยียบเลยแหละ เหยียบเลยแหละ หนูมานั่งข้างๆป่านี่มา ทำไมมึงถึงยอมมากับกูวะว่าชดชีวิตแล้วแบบไหนๆก็ไม่ค่อยมีอะไรดีอยู่แล้วงั้นให้กูเป็นสิ่งดีในชีวิตมึงไหมล่ะ มึงอย่าเอาเรื่องแบบนี้มาพูดเล่นนะ มึงไม่เคยจริงจังกับใคร อย่ามาพูดแบบนี้กับกู พี่ฟัง3 คนไม่รู้เรื่องเหรอ เลิกยุ่งกับผมสักทีได้ปะ มึงไม่เลิก มึงเลิกของมึงอยู่ฝ่ายเดียว ทำอะไรมันวะ เฮ้ย อะไรของพี่เนี่ย มึงเป็นอะไรของมึง อะไรวะ ไม่ฉันว่า หึงที่ทำงานอีก ใช่ แฟนเก่าก็มาตื้ออีก ใช่ โอ้ย คิดว่าเหมือนกับว่าฉันได้เป็นเจ้าของเธออะไรแบบนี้ไงโอเคครับผม EP 2 จบแล้วจริงๆแล้วมันมีฉากอันคัดต่อในiQIYIนะครับผมแต่ก็คือว่าเรารีแอคแบบเต็มๆเนาะจากผ่านทาง YouTube เพื่อนก็เลยต้องตัดแบบว่าเพราะฉะนั้นเราจะแบบถ้ารีแอคแบบของiQIYIต้องแบบถูกลดทอนเปอร์เซ็นต์ลงไปก็เลยเลือกที่จะรีแอคแบบผ่าน YouTube ดีกว่าแล้วก็ใครอยากดูแบบอันคัดนะครับผมฉากแบบว่าหลังจากนั้นนะที่เขาแบบว่าจุกจิกกัน ที่โซฟา ต่อจากนั้นเขามีอีกฉากอีกนะครับผมก็จะเป็นฉากเหมือนกับแบบว่ายั่วๆกันจริงๆก็ไม่ได้เป็นเลิฟซีนหนักๆนะจริงๆก็น่าจะลงได้แหละแต่คือรู้สึกว่าโอเคก็ลงเท่าที่ YouTube เขาให้ลงนะครับผมก็ถ้าใครอยากดูต่อแบบละเอียดเน้นๆก็ไปดูกันใน ไปเก็บ iQIYI ตกเอาใน ไปเก็บตก iQIYI ใช่ก็จะเห็นฉากน้องของเราน้องเอื้อของเรามีการถอดเสื้อแบบเป็นแวน ก็นี่เมื่อเราตกลงกันแล้วนี่ แต่ดู จะมาธรรมดาไม่ได้ แต่ฉากแล้วซีนดูเหมือนกับน้องเป็นคนคุมเกมนะ ใช่เหมือนแบบจะมาธรรมดาไม่ได้ ดูเหมือนฉันเลือกเองที่จะมาคอนโดเธอแล้วงานนี้ฉันจะคุมเกมเองอะไรแบบนี้ เอาจริงๆอ่ะคิงก็บอกว่าเฮ้ยเหมือนแบบเสร็จกูละแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เหมือนแกน่ะตกหลุมพรางฉัน แกเสร็จชันเลยแบบนั้นมากกว่าEP นี้แฮมรู้สึกว่าจริงๆรู้สึกว่ามันมีความแบบมันเหมือนเป็นเอาในพูดกันมันเป็น BL Office ถูกไหมครับรู้สึกว่าเราก็จะโฟกัสกับเรื่องของ Office นะครับเพราะว่าคำว่า Office ของในเรื่องเนี่ยมันเหมือนถูกแค่นิยามในสโคปของการแค่ว่าเป็นบริบทของคนที่โตขึ้นมากกว่าที่มันออกมาจากการที่แบบว่าเราไม่ได้อยู่ในรั้วของโรงเรียนหรือมหาลัยอีกแล้วมันเหมือนกับเป็นความโตที่มีอาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องเงินทองมีเรื่องอะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะมีเรื่องวุฒิภาวะหรือมีเรื่องของการที่แบบว่าเราจะต้องมีเซ็กซ์หรือมีความรับผิดชอบในแบบผู้ใหญ่อะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบนั้นมากกว่าที่จะมาโฟกัสกับเรื่องของการงานในออฟฟิศเพราะรู้สึกว่าการงานในออฟฟิศดูแบบเป็นแค่ส่วนประกอบเพราะว่ารู้สึกอย่างเมื่อกี้เห็นว่าฉากที่เหมือนกับว่าต้องแก้งาน คอนเทนต์ผิด ก็ไม่เห็นแก้งานฉันก็เห็นปิดคอมแล้วก็กลับบ้านอะไรแบบนี้รู้สึกเขาไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของงานในออฟฟิศขนาดนั้นคือเส้นเรื่องมันไม่ได้เกาะในการที่เอางานมันทำให้เรื่องราวมันเล่าต่อไปได้แต่เหมือนแค่มาที่ทำงานเพื่อจะได้เห็นตัวละครอื่นแล้วก็เห็นอาจจะแบบใส่มานิดหน่อยเช่นแบบท็อกซิกในที่ทำงานคนที่แบบไม่ทำงานมากินแรงเพื่อนอะไรแบบนี้เอาเป็นแค่กิมมิคในการที่จะเล่าเรื่องแต่มันไม่ได้ใช่เป็นตัวหลักที่เอาไว้ drive เรื่องเพราะรู้สึกว่างั้นคำว่าออฟฟิศของในเรื่องเนี่ยมันเป็นแค่บริบทของการที่เปลี่ยนโลเคชั่นเฉยๆสำหรับแพมนะทีนี้สำหรับพอเป็นแบบนี้เริ่มก็โฟกัสกับที่ตัวละครหลักของเราแล้วคือตัวเอื้อกับคิงว่าจริงๆแล้วความรู้สึกของตัวละครมันเป็นยังไงแล้วมันอยู่ดีก็จะเท่ากับที่เราคิดไว้ EP ก่อนก็น่าจะถูกที่จริงๆเอื้อเขาก็ชอบคิงนั่นแหละคู่นั่นแหละคิงเขาชอบหมดแล้วเรารู้แต่เหมือนกับเอื้อจริงๆลึกๆเขาคงจะชอบคนนี้แต่เหมือนกับว่าเขาก็ไม่เคยมาในสไตล์กับใครนะอันนั้นก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่เขาเผลอไผลไปพี่ว่ามันการใช้ชีวิตของคนเราอ่ะมันมีคนหลายประเภทในสังคมคนนึงก็รู้สึกว่าก็ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันโสดฉันก็ศึกษามีชีวิตอย่างมีความสุขของฉันไปแต่อีกคนนึงฉันน่ะนับถือความรักและฉันคิดว่าฉันน่ะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรักแต่ทำไมฉันต้องมาเจอคนที่แบบคบกับแฟนเป็นแฟนกันต้องมาแบบมีคนอื่นแล้วฉันก็ต้องพึ่งเลิกกับเขาเหมือนคนเรามาใช้ชีวิตเป็นคนละแบบอะเราต้องมาเจอกันใช่ผมรู้สึกว่ามันมีหลายๆแบบในความคิดนะผมรู้สึกว่าบางคนก็อาจจะรันด้วยเซ็กก่อนบางคนก็รันด้วยความรักก่อนผมรู้สึกว่าหรือบางคนรันด้วยความรักก่อนเซ็กซ์ไม่ดีไม่เป็นไรอย่างน้อยพวกเรารักกันอะไรสำคัญกว่าในชีวิตเขาไงมันอยู่ที่ว่าเราเจอคนที่เป็นคู่เราแบบไหนบางคนอาจจะแบบว่ารักดีว่ะแต่เซ็กก็ต้องดีด้วยเพราะถ้าเซ็กไม่ดีก็อาจจะไม่เลิกกันก็ได้บางคนอาจจะคิดว่าเซ็กกับรักไม่เหมือนกันเลยแยกจากกันเพราะเซ็กฉันจะมีอะไรกับใครก็ได้ก็อาจจะเป็นโอเพนแต่รักคือฉันต้องมีกับคนเดียวก็อาจจะคบกันแบบนี้ก็คือมันแบบมันมีความหลากหลายในความสัมพันธ์และข้อตกลงมากๆแต่ทีนี้ถามว่าการที่จะเจอใครสักคนนึงที่เหมือนกันและตกลงและดิวได้แบบเดียวกันมันก็จะไม่ใช่ทุกคนอาจจะไม่ใช่วันแรก
แต่ถ้าคนเรารู้สึกว่าคนนี้มันใช่เราอาจจะพยายามปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้นะอาจจะยอมบางอย่างก็ได้เช่นเราสึกว่าถ้าคนนี้ใช่จริงเราแบบว่าแต่เซ็กซ์ไม่ดีเลยอ่ะเราอาจจะยอมที่แบบไม่เป็นไรเลยเนาะเรามีพาร์ทเนอร์คนนึงที่อยู่กับเราไปจนแก่ได้เพราะตอนแก่เราอาจจะไม่ได้มีความอยากมีเซ็กซ์สุดป่ะเราจะเจอคนที่ดีกว่าที่จะอยู่ยามแก่เฒ่าแล้วรู้สึกว่าเรื่องเซ็กซ์อาจจะเป็นเรื่องสำคัญอะไรเงี้ยแต่สำหรับเด็กวัยรุ่นหน่อยหรือคนที่มองว่าเรื่องเซ็กซ์ยังสำคัญอยู่เขาก็จะแบบไม่ได้ต้องเซ็กซ์ดีด้วยให้รู้สึกว่าการที่เซ็กซ์มาก่อนบางทีสำหรับบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่มีอะไรกันตั้งแต่วันแรกให้จะพูดว่าการที่มีอะไรตั้งแต่วันแรกไม่ได้หมายถึงว่าความสัมพันธ์คุณจะพังนะเพราะบางคู่เนี่ยก็อาจจะมีอะไรกันตั้งแต่วันแรกปุ๊บแล้วค่อยเป็นแฟนกันก็ได้แต่บางคู่คือต้องเป็นแฟนกันก่อนรักกันก่อนถึงจะมีอะไรกันซึ่งมันจะส่วนทางกับระหว่างคิงกับเอื้อเนี่ยเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันต้องรักก่อนถึงจะมีอะไรกับคนที่รักได้ถ้าฉันมีอะไรกับคนที่ไม่ได้รักฉันคงมีไม่ได้ส่วนคิงมันเหมือนกับแบบไม่เป็นไรเซ็กฉันแบบกับใครก็ได้ฉันไม่สนใจเรื่องเซ็กความรักฉันมีให้คนหนึ่งแล้วมันอาจจะมีค่ามากกว่าในมุมของเขาที่เขาจะยื่นรักให้กับใครสักคนหนึ่งแต่เรื่องเซ็กอะฉันกับใครก็ได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสนุกสนานในชีวิตพี่ว่ามันเป็นแพทเทิร์นของการที่เราได้รู้จักคนมากกว่าบางทีถ้าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะอยู่ๆมันจะเป็นเพื่อนกันจะให้มันมีเซ็กกันได้ไงมันก็คงประหลาดใช่ป่ะแต่ก็เธอจะไปเดทกับใครสักคนนึงหรือเธอไปหาฮุกอัพตอนไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันก็รู้อยู่แล้วนะมันเริ่มต้นจากคือมันไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่จะสานต่อใช่มันคือจุดประสงค์มันมาแบบนั้นแล้วพี่เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ถ้าเรารู้สึกว่าตอนคุยมันใช่ว่ะมันมีบางอย่างที่เราเข้ากันได้เฮ้ยและไอ้เรื่องที่เราไปจบกันที่เตียงเนี่ยมันเด็ดว่ะมันโอเคเราชอบว่ะมันก็อาจจะกลายเป็นว่าเซ็กซ์นั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นแฟนกันอยากรู้จักเขามากกว่านั้นแล้วเราก็ลองดูว่าเขารู้สึกแบบเดียวกับเราหรือเปล่าแล้วเราค่อยสานต่อบางทีเขาอาจจะรู้สึกแบบเดียวกับเราก็ได้แต่เราจะรู้สึกไปเองคนเดียวว่าเฮ้ยการที่คุยกับเขารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกับเจอคนรู้จักกันมารู้สึกดีกับเขาจังเลยการมีเซ็กซ์คืนนี้มันดีจังเลยทุกอย่างจะเกิดในวันเดียวก็ได้นะคะที่พูดไปเนี่ยรู้สึกให้คนนี้มันเหมือนคนที่ฉันรอคอยมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วพอมีเซ็กซ์เขาปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องจีบคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับฉันก็อาจจะกลายเป็นพัฒนาไปสู่การเป็นแฟนกันก็ได้ถ้าอีกฝ่ายเขาชอบเหมือนกันแล้วเซย์เยสเหมือนกันเลยจริงๆเขาเจอแบบเนี้ยในทางตะวันตกเขามีมานานแล้วเป็นปกติมากก็คือการแบบชวนไปกินกาแฟแต่ถ้าไม่ใช่เป็นเพื่อนนะแบบอยู่ๆแบบเจอกันไปเที่ยวไปกินกาแฟเนี่ยก็แปลว่าจริงๆแล้วชวนออกเดทอาจจะไปกินข้าวจะไปดูหนังก็ได้คือตอนจบถ้ามันคลิกมันอาจจะไปจบเตียงก็ได้หรือจะค่อยสานสัมพันธ์กันเป็นแฟนต่อก็ได้ก็ไม่ผิดมันไม่ได้แบบรู้สึกว่าวันแรกจะมีไม่มีเขาไม่รู้สึกว่ามันผิดปกติแล้วความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะเวิร์กกว่าก็ได้เพราะบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยเซ็กรอดแล้วว่ะมันครบทุกไซเคิลแล้วไงคือชีวิตรักมันมีหลายส่วนเนาะแต่เราลองได้ครบหมดทุกอย่างแล้วไงเพราะมันเหมือนกับว่าเราลองปลายสุดแล้วคือการมีเซ็กส์นะมันอาจจะรอดแล้วเพราะรอดแล้วเนี่ยระหว่างทางค่อยจีบกันเป็นคบกันเนี่ยค่อยมาเรียนรู้กันถ้าเรียนรู้กันรอดอีกคือจบแล้วนะเพราะว่ารอดกันหมดแล้วเพราะเราไปเจอไซเคิลสุดท้ายก่อนแล้วแต่ถ้าสมมติว่าคุณมาชอบคนนึงอยู่แล้วคุณไล่จีบไปจนคุณจีบติดแล้วคุณรักกันมากแล้วแต่คุณไม่เคยมีเซ็กกันเลยแล้วคุณอีกคนมีเซ็กกลายว่าอ้าวถ้าเซ็กแยกขึ้นมาแล้วเซ็กกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องการก็แบบอ้าวฉันเสียเวลาสมมติฉันเสียเวลา1 ปีเพื่อจีบคนนี้อยู่ดีพอมาวันสุดท้ายฉันมีเซ็กกันอ้าวเหมือนอะไรป่ะเหมือนซื้อเสื้อผ้าไปลองที่ร้านกับซื้อออนไลน์เขาจะเราก็คาดหวังว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้มันน่าจะเวิร์กเราน่าจะใส่แล้วเราชอบน่าจะใส่พอดีถึงเวลาต้องลองนิดนึงถ้าเราไม่ได้ลองแล้วเราซื้อมาเลยแล้วทำไงก็ต้องส่งคืนของเงินคืนเข้าใจคือมันมีหลายคู่ที่เป็นแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยบอกว่าทำไมแต่งงานเลิกกันเพราะบางคนไม่เคยมีอะไรกันเลยจนแต่งงานกันแล้วเขามีอะไรกันแล้วเขาไม่ได้มานั่งพูดหรอกว่าฉันเลิกกันเพราะว่าไม่ถูกเขามีชู้หรืออะไรบางทีไม่ใช่แต่ไม่เลิกกันเพราะที่ชีวิตเซ็กส์อาจจะไม่ดีเหมือนที่ตัวเองคิดไว้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายคู่ที่เป็นแบบนั้นพี่ว่ามันเหมือนกับอย่างนี้มั้ยมันก็อาจจะมีบางเคสที่แบบเฮ้ยฉันเอาความรักเอาความรู้สึกนำและไอ้เรื่องเนี้ยลองแต่ฉันบอกว่าเรามานั่งเปิดอกคุยกันดีกว่าว่าเราจะปรับตรงไหนจะทำไงให้มันดีขึ้นฉันชอบแบบนี้เธอชอบแบบไหนแล้วเราก็ปรับพัฒนาให้มันดีขึ้นบางคนก็เป็นการปรับตัวไปให้มันดีขึ้นได้ไม่ได้หมายถึงว่าจะเลิกกันทันทีอะไรแบบนั้นก็เข้าใจทีนี้มันเป็นพอเป็นคิงกับเอื้อเรารู้สึกว่าโอเคมันวิ่งสวนทางกันมาคนนึงฉันก็เซ็กซ์ก่อนแต่จริงหรือคนรักเขาเลยนะไม่ใช่เซ็กซ์อย่างเดียวนะอีกคนนึงก็เหมือนกับว่าเฮ้ยฉันไม่เคยมีเซ็กซ์กับคนที่ไม่ได้รักแต่หรือก็ชอบเขาแหละก็ชอบก็ดีก็ดีแล้วรู้สึกว่าเขาก็มาดูแลเราเทคแคร์เราอีกอย่างนึงรู้สึกว่าเซ็กซ์กับเขาดีเหมือนกันนะก็ไม่ได้แย่ถึงจะไม่งั้นไม่บอกให้ไฟเขียวแล้วตรงไปคอนโดเราถูกปะล่ะสำคัญมีเซ็กกับเขามันก็เป็นความรู้สึกที่ฉันยังจดจำอยู่ความรู้สึกที่มีวันนั้นมันยังฟินอยู่มันถึงอยากจะไปต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก็ไม่รู้นะว่าลึกๆมันอาจจะแบบโกรธแค้นที่แฟนตัวเองไปมีคนอื่นด้วยหรือเปล่าหลายๆอย่างแฮมว่าเอาจริงๆนะวันนี้แฮมว่าตัวละครของเอื้อยังไม่ได้ปก
ตกลงปรงใจว่าชอบคนนี้มันยังเป็นแค่ความรู้สึกดีๆที่มันยังคุมเครืออยู่นะแล้วก็อาจจะเป็นความรู้สึกอยากประชดประชันด้วยส่วนหนึ่งบางส่วนแล้วก็การที่มีเซ็กกับเขาก็ฟินนี่หว่ามันเป็น3อย่างที่รวมๆกันแล้วก็รู้สึกว่าปัญหาตอนนี้ก็รุมเร้าเหลือเกินปวดหัวฉันการมีเซ็กอาจจะทำให้ออกจากปัญหาไปได้เหมือนกับมีความฟินอะไรบางอย่างที่มาทดแทนส่วนที่เครียดอยู่แต่กับคิงเนี่ยสิไอ้คิงมันเหมือนกับได้รางวัลอะอารมณ์เหมือนกับแบบฉันชอบเด็กในของเล่นนะฉันชอบมาตลอดฉันแอบมีฉันก็อยากจะมีเขามาตลอดฉันได้คนที่ชอบมาตลอดแล้วอะแต่คราวเนี้ยพอได้คนที่ชอบมาตลอดมันฟินหรือเปล่าหรือมันต่างกันนิดนึงนะครับคือเหมือนกับว่าถ้าคุณได้คนที่ชอบมาตลอดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจบแล้วโอเคนั่นคือการที่คุณรู้สึกว่าฉันอยากได้มันมาตลอดเหมือนเป็นเช็คลิสต์ที่เราอยากจะได้พอได้ปุ๊บก็แค่ของเล่นแล้วอะแต่กับคิงอาจจะไม่ใช่แบบนั้นคือคิงมันอาจจะกลายพัฒนาเป็นว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยากได้คนนี้มาตลอดว่าแต่จริงๆฉันอยากจะได้เขาเป็นแฟนเลยก็ได้อยากจะได้คนนี้และจริงๆที่ฉันยังไม่คบใครอ่ะเพราะฉันรอเขาอยู่อะไรแบบนั้นหรือเปล่าซึ่งตรงนี้มันก็อยู่ที่ว่าเขาจะแอคชั่นต่อเอื้อแบบไหนและเอื้อจะรับรู้การแอคชั่นของเขาได้แบบไหนเพราะดูจากตัวอย่างต่อไปเหมือนกับเอื้อยังรู้สึกว่าเฮ้ยที่มีอะไรกับฉันก็แค่เซ็กหรือเปล่าที่ไม่ได้เป็นเรื่องของการที่เป็นความรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เลยพอไม่ใช่ความรักจริงๆในมุมของเอื้อพอเห็นแบบนั้นเอื้ออาจจะมองว่าสิ่งที่คิงทำเหมือนกับแกมาหึงหวงเกินเหตุหรือเปล่าแกมีอะไรมาหึงหวงฉันในเมื่อความสัมพันธ์ของเราเป็นแค่ friend with benefitส่วนใหญ่นะพี่ว่าถ้าคนเราใจไม่แข็งพอนะเล่นเกมแบบนี้ไม่รอดเพราะสุดท้ายแล้วนะคนยังไงอ่ะบอกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันแต่ใจลึกๆอ่ะมันต้องมีอะไรความสัมพันธ์ลึกซึ้งอ่ะใหญ่แมงมุมสไปเดอร์แมนมันห้ามคิดไม่ได้หรอกมันจะมีความอะไรแบบนั้นอยู่เพราะรู้สึกว่ามันห้ามไม่ได้ไอ้วันที่เราไปมีคนอื่นน่ะเราไม่รู้สึกหรอกแต่วันที่เขาไม่มีคนอื่นน่ะเราจะรู้สึกขึ้นมาทันทีซึ่งประเด็นนี้เราพูดไปตอนที่ดูเทรลเลอร์ไปแล้วว่าการมีเซ็กส์แบบเฟมินิฟิตอ่ะมันเกิดขึ้นได้แต่มันต้องเกิดกับคนที่พี่อัดบอกว่ามันห่างกันแต่นี่มันอยู่ในวงโคจรเดียวกันมีเวลาที่มันต้องเจอกันบ่อยมากใช่มันอยู่ที่ทำงานเดียวกันเพราะฉะนั้นมันจะอดไม่ได้หรอกที่จะแบบหึงหวงกันเห็นนู่นเห็นนี่แล้วแบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบให้ใครจะมาอยู่ใกล้ๆคนที่เรารู้สึกมีอะไรด้วยกับเขาอะไรมันคืออย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นของเราแล้วแหละมันจะมีความเป็นเจ้าของถึงแม้ความเป็นเจ้าของเรามันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่เราก็เป็นเจ้าของคนแล้วอะถ้ามันอยู่ห่างกันมันจะอาจจะไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ทั้งวันมันไม่เห็นมันไม่ได้มาแยงสายตามันก็จะมัวแต่โฟกัสกับงานถูกไหมแต่พอมันมีแบบนี้มันแบบเห็นตลอดเวลามันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงจะมีเรื่องมีราวกันแหละแล้วก็อีกคนนึงคงมองว่าอ้าวก็ตกลงกันแบบนี้ทำไมถึงไปถึงขั้นนั้นทีนี้เรื่องของการเซฟเซ็กซ์ที่เขาพยายามจะใส่เข้ามาในเรื่องนี้นิดนึงนะครับผมตอนแรกเมื่อกี้คุยกับพี่แอดอยู่แล้วว่าปกติตรวจเอสหรือตรวจอะไรแบบนี้ HIV มันต้องตรวจหลังกี่วันอย่างน้อยอาทิตย์นึงถึงจะตรวจขึ้นแต่ก็เมื่อกี้ก็ยังตอนแรกคิดว่าทำไมมันเพิ่งเหมือนกับในความรู้สึกเราเหมือนเพิ่งมีอะไรไม่กี่วันเองไปตรวจแล้วจะเจอหรออะไรเงี้ยแต่เรื่องก็พยายามจะบอกว่านับแล้วนะ7 วันครบ7 วันพอดีก็อาจจะตรวจขึ้นนะครับผมขึ้นไม่ขึ้นก็จะรู้กันวันนี้ทีเนี้ยจริงๆการตรวจโรคพวกนี้มันไม่ได้มีแค่ HIV นะครับมันจะมีพวกซิฟิลิสหูดงอนไก่โรคอีกแบบเพียบเลยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆใช่เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ได้หมายความว่าเซฟเซ็กด้วยถุงยางอย่างเดียวแล้วจะรอดจาก HIV แต่จะรอดจากอย่างอื่นด้วยบางทีการมีเซ็กในรูปแบบอื่นที่ไม่ได้ใส่ถุงยางเช่นคุณใช้ลิ้นคุณใช้นู่นนี่นั่นมันก็ใช้ปากใช้ปากเป็น oral sex อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ติดโรคพวกนี้มาได้เหมือนกันโดยจริงๆการสัมผัสก็เป็นแล้วนะเอามือไปจับอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็มีหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดเป็นได้โดยที่ไม่จะเป็น HIV นะครับผมหมายถึงว่ามันมีโรคอื่นๆที่น่ากลัวกว่า HIV เหมือนกันที่เป็นโรคทางเพศสัมพันธ์มันก็มีโอกาสติดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่คุณบอกว่าเซฟเซ็กด้วยถุงยางก็ไม่ใช่เสมอไปเพราะฉะนั้นการที่เข้าไปตรวจเป็นตรวจแบบนี้บ่อยๆก็ถือว่าถูกต้องแล้วที่จะบอกแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่แบบตรวจ HIV นะมันต้องตรวจเป็นแพ็กเกจรวมอะไรเงี้ยเป็นตรวจหลายๆอย่างรวมกันแบบหนองในเทียมซิฟิลิสอะไรเงี้ยตรวจหลายๆอย่างไม่ใช่แค่ตรวจ HIV มันการที่เลือกพยายามจะบอกว่าแค่เนกาทีฟเฉยๆเงี้ยไม่พอนะครับจริงๆมันจะแบบต้องตรวจหลายๆอย่างด้วยแต่เรื่องเขาก็ใส่มาขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วไม่ค่อยเห็นในเรื่องไหนที่มาพูดเรื่องนี้แบบจริงจังแบบพูดถึงว่าต้องตรวจนั่นตรวจนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เมื่อกี้ก็จริงๆถ้าไปโรงพยาบาลเร็วกว่านั้นเยอะครับไม่เป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วแต่ถ้าไปพวกตามคลินิกที่ฟรีอะครับผมช่วงคลินิกเรื่องน้ำสวิงคลินิกอะไรแบบนี้นะพวกนี้ก็จะแบบว่าอาจจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพราะคนเยอะแต่ฉันอะมองตรงนั้นฉันก็เคยไปทำอะไรแบบนี้นะตอนนั้นนะคือแค่รู้สึกว่าอยากจะเข้าใจไอ้เรื่องยาต้านไวรัสแล้วฉันก็เลยยอมไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลจุฬาเลยนะแบบพอปเพอร์เลยนะแล้วก็ไปเวลาเหมือนราชการอ่ะแล้วก็ไปรับบัตรคิวเจาะเลือดแล้วก็ไปนั่งรอผลแล้วก็คือหมอเนี่ยเป็นหมอด้านเฉพาะทางเลยอะแล้วเหมือนคนที่เป็นคนไข้เขาใช่ป่ะก็จะนั่งอยู่หน้าห้องแล้วมันคือแบบมีเก้าอี้20 ตัวก็คือคนนั่ง20 ตัวแล้วก็เต็มไปหมดแล้วตอนนั้นคือยังไม่มีโควิดคนก็จะไม่ใส่หน้ากากไปมันก็คือทุกคนก็เห็นหน้ากันหมดแล้วจะยังไงวะคือแบบมันก็มีความแบบมันก็กลัวว่าเราจะเจอคนรู้จักหรือคนอื่นเขาจะคิดไหมว่าเรา
เราเป็นอะไรเราถึงมาหาหมอแต่พี่ก็คิดว่าอ่ะไม่เป็นไรวันนี้เป็นวิทยาทานเราอยากรู้ว่าถ้าเรามาตรวจเลือดแล้วเราเป็นอย่างนี้เราอยากได้ยาป้องกันต่อต้านไวรัสไว้ก่อนเผื่อเรามีโอกาสเสี่ยงไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสพลาดถุงยางมันอาจจะอุบิเหตุขาดอะไรเงี้ยเราจะได้ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ยอมรับจริงๆวันนั้นเครียดมากเครียดนะเพราะว่านี่ทำ YouTube แบบนี้นะสมมติต้องไปตรวจนะแล้วจะมีคนรู้จักแล้วว่าเขาจะจำเราได้ไหมแล้วเขาจะเอาไปพูดต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฉันถึงขนาดต้องเปลี่ยนคลินิกที่แบบยากๆเลยนะที่แบบคลินิกแบบที่แบบดูแบบเป็นแบบจะมีใครไปไม่มีใครไปหรือว่าเป็นคลินิกที่เหมือนกับว่าไม่ได้จะเจอใครแน่หรือเป็นคลินิกของเพื่อนที่รู้จักกันแบบขอเวลาแบบกลางค่ำกลางคืนที่แบบไม่มีลูกค้าแล้วอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามจะเปลี่ยนมันเพราะรู้สึกว่าเราก็กลัวเหมือนที่พี่แอนบอกเราก็เครียดเหมือนกันที่บอกว่าการที่คือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะเข้าใจแต่เขารู้สึกมันมีความลึกๆคือแบบว่ามันกลัวคนอื่นที่มองเข้ามาจะคิดในไม่เหมือนกันนะสมมติว่าฉันไปเงี้ยแล้วฉันนั่งอยู่แล้วอยู่ๆก็มีคนรู้จักฉันถ่ายรูปฉันอย่างเงี้ยแล้วไปลงในไลน์กลุ่มเพื่อแกมึงเห็นอีนี่มันมาตรวจเลือดที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องปกติเข้าใจป่ะเข้าใจแต่ทั้งที่มันไม่มีอะไรอะแต่รู้สึกว่าเข้าใจธรรมชาติของคนมากกว่าเรื่องปกติคือเรื่องที่มันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของคนมันมีคนอย่างนี้เยอะใช่แล้วมันก็มีคนที่เหมือนอารมณ์แบบว่าพร้อมจะใส่ร้ายเราจัดจริงไงเขาจะจัดจริงเราแกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมใช่แล้วก็พร้อมที่จะไม่เข้าใจเราเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าการที่หลีกหนีคนพวกนี้ได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นการที่อย่างน้อยปลอดภัยไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันเลยแต่พี่ว่านะสถานคติพี่มันก็เริ่มเปลี่ยนไปจริงๆแล้วอะพี่อะไม่ค่อยวอรี่เท่าไหร่กับการที่ใช้ชีวิตกับคนที่ติด HIV นะสมมติว่าเรามีเพื่อนพี่อ่ะก็มีเพื่อนเป็นจริงๆแล้วเราก็เคยไปกินข้าวไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันก็ใช้ชีวิตกันเป็นเพื่อนกันปกติพี่รู้สึกว่าในเมื่อบางทีคนเราตอนมันไปพลาดอ่ะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่ณตรงเนี้ยเราอยากจะให้โอกาสเขาได้ใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทุกคนแหละอันนี้ก็สำคัญส่วนคำว่าเซฟเซ็กจริงมันไม่ใช่เรื่องแบบจริงๆถุงยางอนามัยก็ไม่พอจริงๆเพราะว่าโดยที่เป็น LGBT หรือเป็นเกย์แบบเนี้ยจริงๆการที่อย่างคิงที่มีอะไรเรื่อยๆอย่างเงี้ยกับคนอื่นไปทั่วอย่างเงี้ยโดยที่แบบมองว่าเป็นเรื่องของเซ็กส์นะการว่าจริงๆมันก็ต้องกินยาเพล็ปเป็นของคู่กันด้วยเหมือนเพิ่มคุมกันอีกขั้นหนึ่งทำให้ความเสี่ยงมันลดลงใช่เพราะว่าถุงยางอาจจะเป็นแค่ความเสี่ยงป้องกันหน้างานที่ต้องทำอยู่แล้วแต่บางทีอาจจะลืมอาจจะหลุดอาจจะพลาดอาจจะพลั้งใช่ไหมสิ่งที่ดีที่สุดคือการกินเพล็ปทุกวันอะไรเงี้ยเพล็ปก็คือ PREP นะครับผมเผื่อน้องๆผู้หญิงดูแล้วจะได้เข้าใจว่าเพล็ปเนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้ากินทุกวันเนี่ยพอกินครบ1 เดือนแล้วว่าหลังจากนั้นน่ะร่างกายเราจะมีภูมิคุ้มกันต้านไวรัส HIV เพราะฉะนั้นพอเรากินแบบนี้ทุกวันก็จะมีภูมิคุ้มกัน HIV แต่ต้องต่อเนื่องต้องกินต่อเนื่องห้ามหยุดกินนะหรือจะกินแบบฉุกเฉินหมายความว่าเป็นคนที่แพลนเรื่องเซ็กได้ฉันไม่ได้มั่วแต่ฉันรู้ว่านัดวางตารางไปแล้วฉันจะบินมาจากอังกฤษตารางมีมาแล้วอาทิตย์เนี้ยฉันต้องมีเซ็กแน่นอนก็ไปกินแบบฉุกเฉินก็หมายความว่าก็อาจจะกินล่วงหน้าก่อน1 วันแล้วก็กินแบบ2 เม็ดอาจจะให้กินวันละเม็ดไปจนกว่าจะถึงแฟนจะกลับบ้านก็หยุดกินอะไรแบบนั้นก็คือมันสามารถฉุกเฉินก็ได้หรือจะกินแบบทุกวันเลยก็ได้อะไรเงี้ยหรือถ้าแบบฉุกเฉินสุดๆคือแบบไปเผื่อมีอะไรกับเอื้อโดยที่ไม่ป้องกันอย่างเงี้ยอาจจะต้องกินยาเพปก็คือ PEP เพปก็คือแล้วฉุกเฉินเลยต้องกินต่อเนื่อง28 วันซึ่งอันนั้นน่ะลำบากนิดนึงแต่ต้องภายใน72 ชั่วโมงนะที่จะไม่ผิดหลังจากมีการเซ็กส์ครั้งนั้นล่าสุด72 ชั่วโมงต้องรีบกินแล้วก็หรือสมมตินะฉันนัดเย่พูดได้ไหมพูดได้ใช่ไหมได้เลยแล้วเกิดอุบิเหตุถุงยางมันขาดอย่างเงี้ยปุ๊บรีบจูงมือไปหาหมอเลยดีที่สุดแล้วก็ตรวจเลยถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรก็กินยาเป๊ปที่เป็น PEP ไปเลยแต่ปกติการจะรับยาพวกนี้ต้องตรวจก่อนอยู่แล้วถ้าเจอ HIV หมอไม่ทานแล้วนะครับเพราะยาพวกนี้มันไม่ได้รักษา HIV มันก็ต้องไปกินยาอย่างอื่นนะถ้าสมมติว่ายังไม่เป็นเขาจะให้ยาอยู่แล้วนะครับซึ่งยาเพปเนี่ย PEP เนี่ยก็เป็นยาที่หายากมากในคลินิกที่ฟรีฉะนั้นถ้าคุณน่ะถือว่าคุณทำพลาดในสังคมคุณต้องรับผิดชอบสังคมนิดนึงถ้าคุณมีตังค์คุณไปโรงพยาบาลแล้วเสียตังค์ซื้อยาเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยให้ฟรีเท่าไหร่กับในคลินิกที่ฟรีคือมันไม่ได้เป็นเหมือนสวัสดิการพื้นฐานดีกว่าถูกมันเป็นยาที่แพงนะครับผมเป็นตัว PEP เนี่ยแล้วก็เหมือนกับว่าเขาต้องการให้คนที่ฉุกเฉินจริงเท่านั้นจริงๆมันเป็นเคสอะไรป้าสมมติว่าพี่โดนละเมิดทางเพศโดนข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะอันนี้จะเป็นยาที่โดนจ่ายเคยคุยกับคุณหมอเขาบอกว่ามันเคยมีเคสเหมือนกับแบบว่าเป็นแบบหมอนวดแล้วก็โดนคนที่มานวดอย่างเงี้ยข่มขืนในหมอนวดนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ต้องรีบมารับยาต้านอย่างเงี้ยมันจำเป็นกว่าคนที่เหมือนกับว่าอยู่ดีคุณไปพลาดพลั้งกันเนาะคุณไปเสียตังค์ดีกว่าไปซื้อยาดีกว่าอะไรแบบนี้โอ้ดูจริงจังEPนี้แต่ก็รู้สึกว่าโอเคมีความรู้ตรงนี้นิดนึงก็อยากจะแบบบอกแบบทุกคนมาฟังรู้สึกว่าอยากจะให้เราได้อะไรกลับไปกับการคือพี่ว่านะอะไรมันพลาดได้มันเกิดโอกาสพลาดแต่เราต้องรู้ว่าเราจะรับมือกับเหตุการณ์แบบนั้นยังไงใช่ทีนี้คิงกับเอื้อเขาถือรอดตัวไปเขาไม่ได้พลาดอะไรแล้วตัวคิงเขาก็ไม่ได้เป็น HIV หรือเป็นอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็รอดูแล้วก็ความสัมพันธ์จากนี้จะเป็นยังไงเขาก็ตรวจเลือดแล้วเขาจะแซ่บกันได้เต็มที่มากขึ้น
รอไม่ไหวแล้วเนี่ย แต่จะบอกว่าไอ้ตรวจเลือดแบบเนี้ยถึงไม่ขึ้น HIV ก็จริงนะฮะแต่ไอ้พวกซิฟิลิสหรือโรคอื่นๆน่ะมันไม่ออกอาการภายใน1 อาทิตย์นะฮะ ใช่ มันออกอาการหลังจากนั้น1 เดือนหรือ 2 เดือนเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆก็ต้องตรวจ มัน เรื่อยๆอ มี ยู่ดี เวลาเพาะเชื้อ ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะการที่มีคือไม่ใช่ว่าตรวจปุ๊บฉันสามารถจะมีอะไรกันโดยที่ไม่ต้องใส่ถุงยางแล้วก็ไม่ใช่ก็ยังต้องใส่ถุงยางอยู่อะไรแบบนี้โอเคก็ถือว่าเรื่องของคิงพูดไปแล้วตอนต้นแล้วก็มาพูดถึงเรื่องความรู้ทางการแพทย์นิดนึงตอนท้ายนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันต่อใน EP หน้าว่า EP หน้าหลังจากแซ่บกันแล้วเนี่ยแฟนเก่าก็กลับมาออฟฟิศก็ดูวุ่นวายนะครับผมความหึงหวงที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงต่อไป พี่ว่าคิงเนี่ยจะทำเสียเรื่อง คิดว่าคิงเสียเรื่องก่อนเพราะคิงดูจะมีอารมณ์รักและหึงหวงมากกว่าคือเหมือนแบบเฝ้ารอมานานแล้วพอวันหนึ่งได้มาแล้วก็แสดงความเป็นเจ้าของแบบ100%ว่านี่คือคนของกูอะไรอย่างเงี้ย พูดเรื่องแม่นิดนึงเรื่องแม่รู้สึกว่าก็สงสารอยู่นะที่เจอแม่แบบนี้นิดนึงรู้สึกคือแบบคือเป็นแม่ที่รอจะกอบโกยอะไรบางอย่างกับลูกอะไรเงี้ยแต่ถามว่าจริงๆแม่ก็ต้องการให้พวกเรารับผิดชอบดูแลพวกท่านแหละแต่ความรู้สึกคือแค่แบบว่าการที่แม่เขาแสดงอาการหรือ take action บางอย่างมันดูแบบไม่ได้มันเกินงามเกินมันไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้รักลูกเลยแค่นั้นแหละแต่ซีนตอนที่อยู่โรงพยาบาลพี่ติดใจอย่างหนึ่งนะคือพี่แค่รู้สึกว่าคิงทำไม่เหมาะสมส่วนหนึ่งสำหรับพี่นะพี่มองว่าถ้ามันเป็นเรื่องครอบครัวเขาคนไม่ยุ่งพี่เป็นพี่นะพี่จะให้เหมือนเขาจัดการกับแม่เขาเองถ้าเงินเขาไม่พอให้เขาไปกด ATM อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ไม่อยากช่วยนะแต่เรารู้สึกว่าบางทีเราช่วยได้ในวิธีอื่นๆในเรื่องบางเรื่องใช่ทำรู้สึกว่าบางเรื่องสเตตัสของคนบางคนก็ไม่ได้สเตตัสที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยแล้วตอนนั้นเรารู้สึกเทนชันระหว่างแม่กับลูกมันเกิดขึ้นอยู่เนาะเราไม่เคยเจอแล้วเราได้ยินเสียงที่แม่เขาพูดด้วยแล้วเราไม่ควรจะเข้าไปเสียบตอนนี้เลยแล้วพูดอะไรแล้วก็ไปทำแบบช่วยเหลืออะไรเงี้ยพี่ว่าควรจะรอให้มันเคลียร์ก่อนแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขาอยากจะพูดอยากจะปรึกษาหรือระบายกับเราค่อยว่ากันเพราะเหมือนพี่ไปทำแบบนี้นะสมมตินะอาจจะโกรธพี่มากกว่าเดิมก็ได้นะแล้วก็บอกว่านี่มันเรื่องครอบครัวฉันแล้วมันอาจจะกลายเป็นสร้างปัญหาให้มากกว่าเดิมก็ได้เพราะกลายเป็นว่าแม่ก็เลยคิดว่าคนนี้ไม่ได้มาจีบแกไม่ใช่หรอคนนี้ไม่แฟนแกอยู่ดีเอาเงินมาให้แม่วันหลังเรียกคนนี้มาบ่อยๆนะใช่แล้วอย่างนี้ก็คือแม่จะปอกลอกของเงินอีกได้ใช่ไหมรู้สึกว่าบางทีเราอาจจะการที่ว่าเรากำลังมีวิธีการอื่นในจัดการกับแม่ของเราแล้วอยู่ดีคุณมาทำให้สิ่งที่เราคิดมันผิดไปก็ได้แต่เชื่อไหมไม่จบแค่นี้หรอกเรื่องแม่อยู่แล้วคงมีอีกแล้วต้องรอดูว่าจะจัดการยังไงต่อไปนะครับแต่รู้สึกว่าเหมือนที่แบดบอกรู้สึกว่าเรื่องนี้เพลินว่าจริงๆเขาคงรู้สึกแบบถ้าจริงๆเป็นให้ทำโกรธนะรู้สึกว่าสิ่งที่คิงทำโกรธนะแต่รู้สึกว่าแต่เรื่องเนี่ยมันไม่ได้โกรธตัวคิงแบบนั้นรู้สึกว่าเพราะเขาคงขยายกับแม่มากกว่าเขารู้สึกว่าเขาก็เลยแบบไม่เป็นไรเขารู้ว่าแม่เขาเป็นยังไงเขารู้ว่าแม่เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอเคประมาณนี้นะครับผมเอาไว้ดูกันต่อ EP หน้าวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับวันนี้พี่แฮมกับพี่แอดไปก่อนนะครับบ๊ายบาย